สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่โรงแรม JW Marriott ภูเก็ตรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะมาทำอาหารเหนือกันนะคะกับเชฟกฤษพันธ์จิตรมโนวันค่ะเกสเชฟจากเลอเมริเดียนเชียงใหม่ค่ะ I invited Chef from Chiang Mai down here for 1 week to really savor the flavors of the north, where there are quite a lot of ingredients which we can't get down here in the south. ในแต่ละเมนูอย่างในบิ๊กอ่องนะครับเราก็จะใช้วัตถุดิบที่เป็นของทางเหนืออย่างเช่นถั่วเน่าแคปกลิ่นแล้วก็รสมันก็จะต่างจากที่อื่นแล้วก็ลาบหมูคั่วซึ่งแบบลาบหมูนี่จะเป็นแบบดีทุกที่แต่ว่าลาบทางเหนือจะใส่เครื่องเทศที่พิเศษขึ้นอีกอย่างมะแขวนเนี่ยที่เราไม่สามารถหาได้ที่แห้งใส่เป็นเหมือนสมุนไพรยาจีนเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นของหวานครับเป็นงาตามอ้อยจะเป็นเราจะเรียกว่างาขี้ม่อนอันนี้คือเป็นโอกาสพิเศษเพราะงาขี้ม่อนนี่จะออกเฉพาะฤดูหนาวซึ่งเรามาพอดีเลยงาเป็นงาที่เก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งแรกเลยพอดีแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ตัวขิงไปมันก็จะเหมือนกับแกงเห็ดดีนะคะไปจองใส่ไก่เลยเนาะไปเลยใช้มือเนาะใส่ครึ่งนะครับได้ไหมอร่อยไหมชิมด้วยช่วงที่เราทำแล้วใส่ไข่ด้วยใส่ไข่เอาแล้วครับอันนี้มึงบางคนก็ไม่ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบปีกวันนี้เราทำนี่ของไก่แล้วแต่ให้เป็นอิสลามไม่เหมือนเป็นพริกป่นมันจะไม่หอมเท่าพริกแห้งอะไรไอ้เนี่ยใส่ขึ้นเลยน้ำอะไรครับเผ็ดแบบอย่างที่เชฟบอกกระเทียมรากผักอยากไปจะเรียกอะไรทีเดียวโอเคครับเดี๋ยวเขามีเยอะแล้วก็ไอ้นั้นแพงนิดนึงทานนั่งเรียกมะเขือส้มนะครับเลยเดี๋ยวมันไม่ครั้งแรกทำกับข้าวลงมามากเลยค่ะควรจัดจานสำเร็จแล้วค่ะแล้วมาแกงอันนี้เชฟจะจับอะไรใส่ไหมได้อยู่ครับเพิ่มน้ำเขือเทศนิดนึงเปรี้ยวนิดนึงขอขาดเปรี้ยวนิดนึงต่างจากรากที่3คือตรงมีมะแขวนกับเครื่องเทศเครื่องเทศจีนยาจีนโคตรเอกก็ได้เอาเลยลูกคอยได้ดอกนี้เหรอแต่ทำครับแล้วคือเราก็ขอลงเลยคนเชียงใหม่จะออกน้ำเยอะมากยังไงอ๋ออีกเด้อพอดีข้าวหมูเยอะไปโดนเด็กโดนจัดแค่นี้แต่จริงๆมันก็เหมือนทำมูจิญี่ปุ่นนะครับใช้ข้าวเหนียวร้อนๆมันตำให้มันแบบเหนียวจริงแต่ว่าเราใส่ส่วนผสมของงาเข้าไปมันจะหอมมันต่างกันอร่อยกินกุ้งกล้วยแล้วสัญญาให้เราทาน
คี่ยวให้มันเป็นละลายครับก็ให้มันละลายเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันหนืดนิดๆแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยคลุกงาไว้คลุกกับงาที่ม้อนนะตำงากับตาลอ้อยแล้วก็นี่งาตำข้าวตำเสร็จแล้วเอาก็จบไปแล้วนะคะวันนี้สำหรับการทำอาหารเหนือเดี๋ยวเราไปคุยกับเชฟกัน